ตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวระหว่างพี่หนึ่งฉัตรชัยกับเฮียเหลาแล้วนะครับเรียกว่าเป็นลูกรักเลยครับ รักมาก ครับ เฮียเหลาที่รักพี่หนึ่งแบบรักสุดๆยอมให้ทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างจริงป่ะ ครับ ตอนนี้ก็คือพี่ก็เริ่มเข้าอยู่ในบ้านเฮียแล้ว ใช่เฮียจะไม่ให้เราไปสมมติเรื่องที่ไปเคลียร์งานไปคุยเรื่องเงินเรื่องบ่อนเรื่องอะไรเราจะไม่ได้ไป แต่ถ้าไปเรื่องเที่ยวเนี่ยไปร้องเพลงการที่ไปบ่อยๆก็โอซาก้า ครับ ลาสเตลล่ายัวตรงบางกอกพาเลสอะไรพวกเนี้ยนาพาไลคา เพราะ เฟ่ เฮียก็จะไปท่องราตรีอยู่แล้ว ใช่ อ่า เกือบทุกคืน ครับ เราก็ไป ครับ แบบนั้นเราไปก็ไปร้อง ไปนั่งกินเป็นเพื่อน กิ เฮียอะไรเงี้ย นั่งแล้วเฮียก็จะเอ้ยคนนี้สวยน่าอะไรก็แซวไปนั่งไป ครับ กับ ตอนนี้คือพี่ม .4 ม .5 เองนะ ใช่ ใช่ป่ะ ม .6 เองตอนขึ้นมาอยู่ประมาณม .5 ม .6 ตอน แล้ว นั้น พี่เรียนหนังสือป่ะ เรียน แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปเลย เลอ เป็นนักเรียนที่ เขาบอกว่าเขาอ้างเขาเก็บตัวทีมชาติ แล้วอยู่อย่างนั้นจนอาจารย์ที่โรงเรียนไม่ค่อยเห็นหน้าเลย อ่า ไปบ้าง แต่ ครั ก็ บ ส่วนใหญ่ก็มันมีเหตุการณ์ที่อาจารย์ที่พลุงศิษย์อาจารย์ยิ่งพันธ์ก็มีงอนอยู่ที่ว่าเมื่อก่อนตอนแรกเราก็นอนพักที่โรงเรียน เพราะอาจารย์ให้ที่พักที่โรงเรียนนอนที่โรงเรียนเลย แต่ตอนหลังมาเราก็ขออนุญาตอาจารย์มาอยู่ที่บ้านเฮียอยู่กับอาจารย์เราก็เหมือนกับอยู่ในบ้านอาจารย์กินข้าวแล้วก็ทำอะไรมันที่มันไม่ได้ตื่นเต้น มันก็คือมันอยู่ในระบบ มันไม่สนุกสนานไม่ได้อะไร ไปอยู่บ้านครูอ่ะ ไปอยู่บ้านเฮียเนี่ยเดี๋ยวไปวูบวาบวูบวาบไปนู่นไปอาบอบนวดไปอะไรเนี่ยบ่อย พี่คือม .4 ม .5 นี่พี่เข้าออก เรียบร้อยไม่เหลือ เขาบอกว่าพี่กวาดหมดตู้จริงๆป่ะ โอซาก้าเนี่ยเกือบหมดเลยนะสมัยก่อนโอซาก้าดังมากนะเกือบหมดของเฮียโสธนวิสุทธิ์เนี่ย ก็คือเข้าไปปุ๊บพี่ก็จิ้มฟรีอยู่แล้วฟรี จิ้มแล้วขึ้นบางวันมี2 เบิ้ลเลย ไม่ใช่2 คนเครื่องบินรวมอยู่นั่นน่ะ รวมเลยโอ้เราก็เพลิดเพลินเลย เพลินชิบหายเลย โอ้ตอนนั้นเราก็แบบมีความสุข ผมตอนนั้นเหมือนกับเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบ ใจแตกไหมพี่ ถามว่าใจแตกไหมก็ใจแตกแต่ผมแตกในระบบไงแตก คือเขาให้ซ้อมก็ซ้อม ถึงเวลาแตกก็คือผมเนี่ย แต่ถึงใจนะแตกอะใจนะ เรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยผมรู้แล้วมันต้องไปถึงไหน แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีอย่างหนึ่งที่เราติดตัวมาตั้งเด็กคือเราไม่กินเหล้า อ๋อพี่หนึ่งเป็นคนไม่กินเหล้า ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่ใช่ยาเสพติดไม่เอา ไม่เอาหรอก รอดมาได้ไงยังไม่รู้เลยทุกคน มีแต่เรื่องผู้หญิงอย่างเดียวที่เราตอนนั้น คือเราไปนั่งได้ไปอยู่ได้แต่เราไม่กินเหล้า ไม่กินอันนี้คือสิ่งที่ดีข้อหนึ่งนะ ใช่ ที่ทำให้ร่างกายไม่สูญเสียมากแบบนี้นะ ใช่ก็คือตอนนั้นก็เป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่รู้จักกับเฮียมาผมบอกให้เลยนะครับเฮียเหลาไม่เคยพูดคำหยาบให้ผมได้ยินเลย จริงเหรอลุกเนี่ยเขาต้องแบบเป็นคนดุดันแข็งกล้า ไม่เคยเลย เพราะเขาเป็นเจ้าพ่อถูกไหม แต่ความเป็นจริงคืออะไร เขานายอย่างเดียว พูดกับเรากับนายกับพี่นะขนาดพี่นะทั้งที่เป็นเด็กมากนะ ใช่ เรานาย เราอย่างงู้นเราอย่างนี้เราอย่างนี้เขาไม่เคยแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไม่เคย ไม่มีเขาไม่เคยได้ยิน กาเซนาเป็นไง คนละเรื่องคนละแบบคนละทรงไง ผมอยากรู้ว่าเวลาเฮียเหลาเวลาเขาออกไปเที่ยวออกไปข้างนอกเนี่ยเขาใช้คนเยอะไหมพี่ในการออกไปแต่ละครั้งเนี่ย หลายคันตามหลังกันสมัยก่อนเฮียจะมีรถเบนซ์อยู่ที่เป็นประจำตัวนะที่ว่าก็มีเบนซ์อยู่คันหนึ่งมีจากัวอยู่คันหนึ่งมี BM อยู่คันหนึ่งส่วนรถลูกน้องนี่ก็มีเยอะหลายคันคือก็เหมือนกับเวลาออกจากบ้านทีก็จอดเรียงแล้วเรียงแถวไปแล้วก็ออกเป็นแถว ออกเป็นคาราวานไป ออกเป็นแถวเลยบางทีเฮียอยู่คันไหนยังไม่รู้เลย คือแล้วเขาจะเปลี่ยนรถไปเรื่อยป่ะ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปคือจะไม่นั่งรถซ้ำคันเดิม ไม่ซ้ำหรอกไอ้รถคันที่เฮียโดนยิงตายเนี่ยรถคันนั้นน่ะเป็นรถประจำของพี่นั้นน่ะ อ๋อเหรอ พี่ใช้ประจำคันนั้นน่ะรถกระบะใช่ไหมสีดำน่ะคือบางทีเวลาไม่มีแมตช์ไม่มีอะไรอยู่บ้านนั้นก็ขับรถไปเที่ยวไปไหนก็เอารถคันนั้นไปใช้คือเวลาออกไปข้างนอกก็คือไปทีประมาณ20 คน10กว่าคนไปประจำไม่เคยไปต่ำกว่า3 คัน 4 คันไม่มีเพราะเขาก็ต้องระวังตัวใช่ไปเยอะระวังตัวเราอยู่ด้วยกันตรงนั้นเราอยู่เหมือนกับว่าเหมือนกับเราไปคุกคีกับชีวิตเหมือนกับอีกชีวิตหนึ่งของถ้าเราเรียกตำเหมือนในหนังก็เป็นพวกกลุ่มมาเฟียเหมือนพี่ว่าเป็นนั้นคืออีกโลกหนึ่งเลยป่ะอีกโลกหนึ่งใช่ไหมพี่ใช่วิธีการอยู่วิธีการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างจากโลกที่เราเคยอยู่ใช่เราเดินไปไหนก็แล้วแต่มันมีแต่คนเกรงใจมีแต่คนโอ้ยกมือไหว้เพราะว่านี่เป็นลูกเฮียเหลาโรงแรมมะกอกพาเลทมันเป็นค็อกเทลเล้าที่หรูมากวันนั้นรู้สึกน่าจะเป็นวันที่เฮียจัดวันเกิดให้จัดวันเกิดให้ด้วยในเล้านั่นไปจัดปั๊บผู้จัดการเล้าเนี่ยอายุเยอะแล้วนะอายุเยอะเป็นผู้ใหญ่แก่แล้วนะรุ่นพ่อยกมือไหว้เรา
เรียกเราเฮียหนึ่งเราแม่งแบบ รู้สึกไง ไปทุกครั้งก็เฮียหนึ่งสวัสดีครับเฮียหนึ่งมานั่งเลยเอายังไงเนี่ย เรารู้สึกเฮ้ยกูยังเด็กอยู่เลยมันบางทีมันก็ดูเหมือนกับเราข้ามขั้นไป หลุดไปอีกโลก หลุดไปเลย หลุดไปโลกเสร็จปุ๊บแล้วพี่ไปเจอคนที่แบบมีแต่คนเอาใจมีแต่คนแบบว่า ไปไหนมีแต่คน ทำอะไรชีวิตแม่งสะดวกสบายไปหมด เ เงินก็ได้ ผู้หญิงก็มีเที่ยวทุกคืน ใช่ คือชีวิตมันกลายเป็นเด็กม .4 ม .5 ไม่มีใครได้เหมือนพี่แน่นอนในโลก ใช่ ใบนี้ ใช่ไม่มีหรอกตอนนั้นอ่ะเราก็เริ่มแบบได้เงินเลย อ่า มันมีมุกขำๆอยู่อันหนึ่งที่เมื่อก่อนมีโค้ชท่านหนึ่งของทีมชาติ อาจารย์ธานีแอกทอง ครับ ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วก็ชอบพูดพูดแซวเฮ้ยหนึ่ง อืม เฮ้ยเดี๋ยวขอตังค์เฮียซื้อยาดีฟันหน่อยหมดแล้ว อ่า สัก30,000ก็ยาดีฟันบ้าเลยตั้ง30,000ก็มึงขอทีมก็ได้2-30,000อยู่แล้วยังขอทำไม อ๋อเรื่องปกติเลยเหรอพี่ ใช่ การที่เขาติปพี่หรือว่าให้พี่ไปกินขนมเนี่ย 2-30,000 อย่างต่ำต้องมีเท่าไหร่ 2-30,000 แล้วให้บ่อยไหม หมดเมื่อไหร่บอกก็ได้ตอนนั้นนะ โอ้โหกูไม่ต้องชกมวยก็ ใช้เงินเยอะด้วย แค่อยู่กับเฮียอย่างเดียวก็สบายแล้ว ใช้ อะ เงินเยอะเรื่องหนึ่งที่เราแบบเราตาค้างเหมือนกัน อืม วันนั้นเพื่อนที่โรงเรียนบดุงศิษย์เนี่ย อืม พี่ชายเขาบวช อืม ที่แถวหนองแคสระบุรีจำแม่นเลย เพื่อนก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวกูบวชพี่ชายมึงไปเป็นเกียรติให้กูหน่อยวะอะไรเงี้ยเราก็บอกโอเค เดี๋ยวกูไปให้ก็ได้ ไปหาเฮียตอนเช้า ตอนเฮียขี่จักรยานมาถามก็คุยกันเฮียครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปงานบวชพี่ชายเพื่อน ครับ ผมรบกวนตอนนี้เงินผมมีไม่มาก อืม บอกโอเคเดี๋ยววันนี้ไปเอาที่ลาดดำเนิน อืม พอสมบัติชกเสร็จปั๊บเราก็เดินเข้าไปหาเฮียครับเดี๋ยวผมจะไปแล้ว อืม เฮียก็เรียกเฮียจัวสมัยก่อนมันมีคนหนึ่งชื่อเฮียจัวเป็นคนที่คอยเหมือนกับ ดูแลบัญชี ถือเงินอยู่ อ่า เขาบอกเฮียจัวเอาตังค์ให้หนึ่งไป50,000จัวเอาตังค์ให้หนึ่งไป50,000 เพื่อไปงานบวช50,000 30 ปีแล้วนี่เรื่องใหญ่มากนะ เรื่องใหญ่ นี่ ดีเรื่องใหญ่ดีตอน ต่ นั้ อย น มวยค่าตัวเท่าไหร่มวยไทยอ่ะ มวยไทยแบ่งมาก็อย่างน้อยก็แบ่งมากก็2-3 หมื่น แต่นี่คือแบบแค่ไปเที่ยวงานบวชให้เงินมา50,000 50,000เราก็รู้สึกเฮ้ยตายเลย 50,000เราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอวะรับเงินมา50,000ปั๊บเราโทรหาเพื่อนเลยมึงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปหามึงไปหามันเลยเอาตังค์ให้มันไป5,000ช่วยงานพี่มึง5,000โอ้โหเพื่อนมันดีใจ ดีใจดิ โอ้โหเพื่อนบอกเฮ้ยมึงโอ้โห โอ้โหเยอะมาก มึงให้กู บ้านนอกเนี่ย500ก็ถือว่าเยอะแล้วนี่ใช่ไหม มึงให้กู5,000โหดีใจมากเลย ที่เราไปได้50,000เราเหลือ 45,000 กูเหลือ45,000 กูไม่ไปนะกูไม่ไปงานพี่มึง เที่ยวนะ เอามึงตามด้วยวะ โอ้โหพี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดไปลาสเวกัสด้วยกัน ไปกับเฮียเหลาด้วยนะ ใช่ เอาเฮียเหลาให้ไปด้วย ใช่ ไปเที่ยวด้วย ใช่ คือแกก็ไปเล่นของแกนะ มีทีมที่ไปเนี่ยนักมือปืนหลายคนมี ถ้าจำไม่ผิดนะมีเฮียนะจอร์ดเฮาดี้ จอร์จฮาวดี้ มีพี่เชน มีพี่หมึกไหม พี่หมึกไม่ได้ไปนะ คือพี่หนึ่งจะรู้จักทุกคนที่เป็นมือปืนของเฮียเหลา ใช่ไปกันหลายคนใครพอไปถึงโอ้โหเราแบบมันอยู่ในโรงแรมที่แกไปพักโรงแรมชื่อโรงแรมฟรอนเทียร์สมัยนั้นห้องที่เขาจ่ายเนี่ยคืนหนึ่ง27,000 บาท โอ้โหเยอะมากถือว่าแบบโอ้โหโรงแรมนี่6 ดาวจะเรียกว่า5 ดาว ห้องนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าห้องอะไรนะห้องสวีทแต่ห้องอะไรนะห้อง เพนท์เฮาส์ มีห้องนอนหลายๆห้องอะไรเงี้ย คือเตะบอลได้เลยในห้องนอน มีจากุชี่อยู่ตรงกลางโอ้โห เหมือนในหนังเลยนะ แม่งหรูชิโป่งเลย ผู้หญิงดิผู้หญิง ดิ ผู้หญิง ก็คือเป็นไปยืนดูแกเล่นบาคาร่าอยู่แกรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ของแกแกก็สะกิดลูกน้องแกแล้วแกก็บอกว่าหนึ่งขึ้นไปข้างบนไปห้องเดี๋ยวมีอะไรขึ้นไปส่งแมนสวยๆมาคนหนึ่งโอ้โหฝรั่งเหรอ แม่งอายุเท่าไหร่วะกูแม่งนอนกับฝรั่ง โอ้พี่รู้สึกไงนะ ตื่นเต้นดิ โคตรสุดเลยนะ ตื่นเต้นดิไม่รู้กูจะไงวะเนี่ยนั่นแหละ สุดขั้วแล้วคุยกันก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ยังตอนนี้ยังภาษาอังกฤษยังมูไม่รู้เรื่องก็คุยไปงั้นผ่านไปก็ถือว่าเป็นอีกไฟล์นึงที่ประทับใจแล้วก็ตอนที่ไปอเมริกาเนี่ยถือว่ากินก็หรูแล้วไปดูมวยรายการแชมป์โลกครั้งแรกเลยนะอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์ชกกับไมเคิลดักลาสเจมส์ไมเคิลดักลาสที่มิลานคิดดูเลยโอ้โหคนปกตินี่ไม่มีโอกาสเพราะลิงไซส์นี่แพงมากแล้วหรูมากหรูมากเราไปนั่งดูแม่งเป็นแบบโอ้โหคนที่ไปดูแม่งทุกคนต้องใส่สูทใส่ทักซิโดแม่งเป็นดาราเป็นแบบดาราฮอลลีวูดทั้งนั้นน่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าไปดูมวยใน
ในลาสเวกัสที่อเมริกา พี่หนึ่งนี่ใกล้ชิดสนิทสนมเรียกว่าเป็นชีวิตที่แบบม .4 ม .5 16 17ที่โคตรของโคตรมีความสุข มีความสุขมากครับ ทุกคนใฝ่ฝันชีวิตแบบนี้ ครับ นะพี่นะ ใช่ ผมเองยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบพี่เลย ใช่ ถือว่าพี่ที่สุดยอด ครับ เพราะว่ามวย ใช่ ช่วยให้พี่พามาถึงจุดนี้ได้ ใช่ พี่ใกล้ชิดกับเฮียเหลาขนาดนี้ ไปเที่ยวไปอาบน้ำไปนู่นไปนี่ไปทุกที่กับเฮียเหลาผมอยากรู้พี่ มีสักเหตุการณ์ไหมที่แบบเขาบูกันอ่ะแล้วพี่ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยอ่ะ มันมี2 ครั้ง เอา ที่ เว้ยณวันนั้นจนถึงตอนนี้เลยก็ได้นะกับเฮียเหลาอ่ะพี่มีความรู้สึกยังไงกับเฮียเหลาบ้าง ชีวิตเราตอนนี้เรามีเดือดร้อนเราขาดเหลืออะไร เราบอกเขา อืม พ่อแม่ต้องการอะไร อืม ปุ๊บปั๊บเราก็คุยคำเดียวก็จบ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขามีบุญคุณ อืม มีบุญคุณแล้วเขาตอนที่แพ้ที่โอลิมปิกที่เกาหลีเนี่ย อืม พอแพ้แล้วเดินกลับหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยเขาเดินกอดคอมาตลอดทางเลย อืม เขาบอกว่าขอโทษอย่าขอโทษ